เปลี่ยนเสียงยังไงดีไม่อยากจะใช้เสียงตัวเองอ่ะอยากจะเล่นมีลูกเล่นเอฟเฟกต์เสียงอื่นๆบ้างอย่างเช่นเสียงแบบนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นเสียงชิปมังชิปแต่เดียวเป็นสองพี่น้องขายของในคลองเรามีแต่ถั่วดีๆเพิ่งได้สดๆมากินให้หมดหรือจะเปลี่ยนเป็นเสียงโรบอทยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก 2020 นี่คือโลกของยุค 4G โลกของยุคโรบอทที่จะครองโลกหรือจะเปลี่ยนให้เป็นเสียงใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะแบบในรายการทีวีที่ทำเสียงใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะโดยที่เราพูดปกตินี่แหละแล้วเสียงก็จะใหญ่ขึ้นเองหรือจะเป็นเสียงผู้หญิงนิดนึงมันก็จะดัดเสียงไปให้หรือเสียงผู้ชายที่เสียงผู้ชายแบบนี้หรือจะเป็นเสียงเรดิโอก็คือวิทยุเหมือนประกาศเสียงตามสายนะคะขณะนี้คุณกำลังรับฟังคลื่นวิทยุ 93.5 เมกะเฮิรตซ์อะไรแบบนี้เป็นไงกันบ้างคะรูปแบบวิดีโอที่เปลี่ยนเสียงมันเลิศใช่ไหมยังไงก็ลองเล่นกันดูนะคะ